สวัสดีครับพบกับผมใจสั่งงานนะครับก็วันนี้มาเจอแมวนะครับให้กับกิ้งนะครับเพราะแมวตัวนี้เคยที่ก็เก็บมาเลี้ยงนะครับใหญ่มากที่จะได้กินกิ้งนะครับI love you. Okay. ส่งให้ฟรีเลยนะครับนี่ครับเมื่อก่อนตัวเล่นนิดเดียวนะครับผอมมากเลยเดี๋ยวนี้มันให้กินทุกวันคุณท้วงสมบูรณ์นะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ